วันที่ 10 มิถุนายนนะครับกรุงเทพมหานครเขตพระนครวันนี้ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆแล้วนะครับช่วงกลางคืนนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้นะครับวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 มิถุนายนนะครับโอกาสที่ฝนจะตกนะครับกรุงเทพภาคกลาง 60% ของพื้นที่นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนี้ 40% ส่วนภาคอื่นๆนี้ 70% ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับช่วงนี้มรสุมพาดผ่านประเทศไทยนะครับจะมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่นะครับเฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะครับ